ลขอเบิกตัวพยานจำเลย ซึ่งเป็นเพื่อนคุณแหนวอีกแล้ว คุณนุ่นจิดาภามีบุญพูนทรัพย์ขอเชิญทนายจำเลยค่ะ ดูสดใสกว่าฝั่งนั้นเยอะ ผมถามคุณนิดนึงนะครับ รู้จักกับคุณแมวได้อย่างไร คือเป็นแฟนคลับของพี่แมวค่ะ ตั้งแต่ตอนอยู่มัธยมปีที่ 4เดี๋ยวขอโชว์นิดนึงนะคะพี่แมว นี่ ยังเป็นเทป จริง เฮ้ย อันนี้คือของจริงตั้งแต่ปี หัวทองเลยเหรอ 2543 อันนี้เป็นอัลบั้มที่ 3 อัลบั้มเบิร์น ตั้งแต่ นุ่นเดิน สมัย ไปซื้อที่ตลาด ตั้งแต่สมัยหัวยังมีขนอยู่ ตอนนี้ไม่มีแล้ว อันนี้คือ อันนี้เป็นอัลบั้มแรกๆเหรอ อั คะ ลบั้มที่ 3 ค่ะ ปี ที่สาม 2543 ว้าว โห ถ้าถามว่าอัลบั้มพี่นี่อัลบั้มชื่ออะไรปีไหนนุ่นตอบได้หมดเลยนะ เฮ้ย รับถ้วยแฟนพันธ์แท้ไหมครับ เอาแล้วสิครับพยานที่คุณลิงพามาเป็นแฟนคลับตัวจริงของคุณแมว ไม่รู้ว่าทั้งคุณเงาะและคุณแหนวจะรับมือไหวหรือเปล่านะครับ อัลบั้มที่ 8 ชื่ออะไร 8 มีเหรอ ใช่ย่า ตลก OSX ค่ะ โอ้โอ้โอ้ ปี 2556 ไอ้นุ่นกลับบ้าน เวลาขึ้นไปบ้านละ อย่างที่บอกเราเป็นแฟนคลับขนาดนี้มาขึ้นไปปุ๊บเขาได้ยินเขารู้จักการร้องเพลงวากอะไรอย่างนี้รู้จักใช่ไหม อยากได้ยินมากค่ะ แต่โดนเชิญมาข้างล่างตลอดค่ะ บอกไอ้นุ่นไปเลี้ยงจัสเปอร์ข้างล่าง ตลอด ไม่ได้ฟังคุณแมวกำลัง อยากฟังมาก เหรอ แต่พอดีแบบเขาบอกว่าพี่มาเขาทำงานอยู่อะไรเงี้ยค่ะ แบบบางทีซ้อมร้องเพลงหรืออะไรพี่เขาจะชวนนุ่นลงมาข้างล่างตลอดเลย แต่ ซึ่ง ใจของนุ่นนั้น ขออยู่ได้ไหม แฟนคลับอย่างคุณนุ่นยังเอ่ยปากว่า อยากฟังคุณแมวร้องเพลงวากมาก หรือว่าจะมีแค่คุณแหนวหรือเปล่านะครับ ที่ไม่อยากฟังซิงเกิลใหม่ของคุณแมว ชัดเลย บอกพี่กับลูกลงไป เดี๋ยวหนูอยู่2 คน เดี๋ยวหนูอยู่ดูแลผัวพี่ให้ก็ได้ พี่ลงไปกับลูกเถอะไม่มีโอกาสเลยเหรอไม่ค่อยได้เคยฟังเลยเหรอหรือแบบแพรมๆมีไหมแพรม ไม่เคยค่ะ คือต้องกลับไปฟังซีดีที่บ้านนะคะ หรือไม่ก็ถ้าวันไหนมีโอกาสได้ไปดูคอนเสิร์ตก็นั่นนะคะนั่งเกาะอยู่หน้าเว ๆ ที อ๋อแล้วทำไมไม่บอก พี่แหนวเดี๋ยวหนูลงไปหนูขออยู่กับผัวพี่สักแป๊บหนึ่งเนี่ยอยากฟังอยากฟังแบบแล้ว ได้ไหมคะ น้องว่ามีอีกคดีแล้ว คุณแมวเนี่ยมาร้องวากร้องอะไรคุณอาจจะเคยได้ยินบ้างอะแหละ ค่ะ สิ่งที่คุณแมวร้องที่ฝึกฝนเนี่ยคุณว่ามันเกินไปไหม ไม่ค่ะ ผิดไหม ไม่ผิดค่ะ เขาทำแล้วดีแล้วชอบแล้วใช่หรือไม่ ใช่ค่ะ ต่อไปนี้หล่อนไม่ต้องมาบ้าน โอ้ นี่เลี้ยงไว้ใกล้ๆไม่ เสี ได้ ยง เสียงเข้มมาก คุณนุ่นมองว่าสิ่งที่คุณแมว ร้องฝึกฝนเพื่อเป็นสุดยอดของนักร้องร็อกที่เขาทำแบบเนี้ยน่ารำคาญไหม ไม่รำคาญ หมด ค่ะ คำถามครับ